ในเดือนตุลาคมปี 2019 พยานนามแฝงว่าโนเอให้การต่อเจ้าหน้าที่ในคดีที่เกี่ยวข้องกับเครือข่าย MS-13 ในเอลซัลวาดอร์คำให้การของเขากล่าวถึงชายคนหนึ่งที่เวลานั้นถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำความมั่นคงสูงสุดซากาเตโกลูกาชายคนนั้นคือเอลเมกานาเลสริเบล่าหรือครูกเดฮอลลีวูดโนเอให้การว่าครูกได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจบางรายในการออกจากเรือนจำผ่านการทำการพิจารณาคดีปลอมและยังกล่าวว่าครูกเคยให้ข้อมูลเกี่ยวกับสมาชิกของแก๊งฟูตอนโลโกสแก่เจ้าหน้าที่ทั้งหมดนี้เป็นคำให้การของพยานไม่ใช่คำตัดสินของศาลแต่คำให้การนี้มีความสำคัญเพราะมันทำให้เกิดคำถามว่าถ้าครูกอยู่ในเรือนจำเขายังสามารถเข้าถึงผู้คนภายนอกได้อย่างไรและใครเป็นคนช่วยให้คำสั่งเหล่านั้นเดินทางออกไปจากกำแพงเรือนจำโนเอไม่ได้เป็นพยานเพียงคนเดียวที่กล่าวถึงครูกในคดี Operation Gusgatalan เอกสารของอัยการระบุถึงคำให้การของพยานที่เชื่อมโยงครูกกับการสั่งการภายในเครือข่ายหนึ่งในเหตุการณ์ที่ถูกนำมาเปิดเผยคือเรื่องเงินที่ถูกส่งเข้าไปในเครือข่ายตามคำให้การที่สื่ออย่างเอลฟาโรรายงานครูกสั่งให้โนเอตรวจสอบสินค้ายาเสพติดที่ถูกซื้อด้วยเงินที่เข้าสู่เครือข่ายรายละเอียดนี้ไม่ได้ถูกนำเสนอเพื่อบอกว่าครูกเป็นเพียงสมาชิกระดับปฏิบัติการแต่เพื่อแสดงให้เห็นว่าพยานกล่าวถึงเขาในฐานะบุคคลที่สามารถออกคำสั่งและมอบหมายงานให้สมาชิกคนอื่นได้สำหรับฝ่ายสืบสวนคำให้การแบบนี้มีคุณค่าเพราะมันไม่ได้มาจากการอ่านรายงานข่าวแต่มาจากบุคคลที่อ้างว่าตนเองเคยอยู่ภายในโครงสร้างนั้นและนั่นทำให้ชื่อของครูกปรากฏซ้ำในเอกสารหลายชุดในปี 2002 ครูกถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำอาปันเตโอสตามข้อมูลที่เอลฟาโรรวบรวมจากเอกสารและแหล่งข่าวในเอลซัลวาดอร์ครูกปอโรเมโอเอนริเกเฮนริเกสหรือเดียบริโตเจ้าปีศาจน้อยและผู้นำคนอื่นๆได้จัดตั้งโครงสร้างที่เรียกว่าลารันฟลาภายในเรือนจำต่อมาโครงสร้างนี้พัฒนาขึ้นเป็นลานฟลานาเซียนาลซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นโครงสร้างผู้นำระดับสูงของ MS-13 ในเอลซัลวาดอร์นี่คือจุดที่เรื่องของครูกเปลี่ยนไปเพราะเรือนจำไม่ได้แปลว่าเขาหยุดทำงานตรงกันข้ามข้อมูลจากคดีและเอกสารข่าวหลายชุดชี้ว่าผู้นำของ MS-13 สามารถใช้เครือข่ายภายในเรือนจำเพื่อส่งต่อคำสั่งไปยังสมาชิกด้านนอกได้กระทรวงยุติธรรมสหรัฐระบุในคำฟ้องว่าโครงสร้างลานฟลานาเซียนาลลานฟลาเอลลาสกาเยสและลานฟลาเอลโลสเปนาเลสเป็นส่วนหนึ่งของระบบสั่งการของ MS-13 และสามารถดำเนินงานได้แม้ผู้นำบางคนจะอยู่ในเรือนจำข้อกล่าวหาเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของคดีรัฐบาลสหรัฐและยังต้องแยกจากข้อเท็จจริงที่ศาลพิพากษาถึงที่สุดแล้วปี 2012 รัฐบาลของประธานาธิบดีมาริซิโอ ฟูเนสเข้าสู่กระบวนการเจรจากับผู้นำแก๊งในเอลซัลวาดอร์ซึ่งต่อมารู้จักกันในชื่อลาเตรกัวเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2012 ครูกถูกย้ายจากเรือนจำความมั่นคงสูงสุดซากาเตโกลูกาไปยังเรือนจำซิลดัดบาริโอสตามข้อมูลของเอลฟาโรการย้ายครั้งนี้เกิดขึ้นในบริบทของข้อตกลงระหว่างรัฐบาลกับผู้นำแก๊งและครูกมีบทบาทเป็นผู้ประสานงานภายในซันมาร์โกสโปรแกรมเขายังถูกระบุว่าเป็นหนึ่งในผู้ประสานงานระหว่างผู้นำ MS-13 กับกลุ่ม Barrio 18ในช่วงกระบวนการหยุดยิงดังนั้นเมื่อคำว่าผู้นำอยู่ในคุกถูกพูดขึ้นสิ่งที่ต้องถามไม่ใช่แค่ว่าเขาอยู่ที่ไหนแต่คือเขายังสั่งการอะไรได้บ้างจากที่นั่นคำให้การของพยานเริ่มทำให้ภาพของครูกชัดขึ้นจากสมาชิกแก๊งกลายเป็นผู้ประสานงานจากผู้ประสานงานกลายเป็นบุคคลที่ถูกกล่าวหาว่าสามารถออกคำสั่งไปยังสมาชิกคนอื่นและจากคำให้การหลายชุดฝ่ายสืบสวนเริ่มเห็นรูปแบบเดียวกันครูกปรากฏอยู่ในหลายเหตุการณ์ทั้งในเรือนจำในโครงสร้างของ MS-13 และในกระบวนการเจรจากับรัฐบาลแต่คำถามสำคัญคือคำให้การเหล่านี้สามารถพิสูจน์อะไรได้จริงนี่คือจุดที่ต้องแยกคำกล่าวอ้างออกจากหลักฐานที่ศาลยอมรับเพราะพยานสามารถบอกว่าใครสั่งอะไรแต่ฝ่ายอัยการยังต้องพิสูจน์ว่าคำให้การนั้นน่าเชื่อถือมีหลักฐานสนับสนุนและเชื่อมโยงกับเหตุการณ์จริงนั่นคือหน้าที่ของเอกสารบันทึกการสื่อสารพยานคนอื่นและหลักฐานทางการเงินปี 2020 กระทรวงยุติธรรมสหรัฐเปิดเผยคำฟ้องต่อผู้นำระดับสูงของ MS-13 รวมถึงเอลเมกานาเลสริเบล่าหรือครูกเดฮอลลีวูดอัยการสหรัฐกล่าวหาว่าครูกเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างการสั่งการของ MS-13 และมีบทบาทในกิจกรรมขององค์กรในเอลซัลวาดอร์สหรัฐ
เม็กซิโกและพื้นที่อื่นๆข้อกล่าวหาประกอบด้วยการสมคบกันให้หรือปกปิดการสนับสนุนด้านวัตถุแก่ผู้ก่อการร้ายการสมคบกันก่อการร้ายข้ามพรมแดนการสมคบกันให้เงินสนับสนุนการก่อการร้ายและการสมคบกันที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและการก่อการร้ายตรงนี้มีความแตกต่างสำคัญในเอลซัลวาดอร์พยานกำลังพูดถึงสิ่งที่พวกเขาอ้างว่าเกิดขึ้นภายในเครือข่ายในสหรัฐอัยการกำลังพยายามเชื่อมข้อมูลเหล่านั้นเข้ากับคดีอาญาระดับรัฐบาลกลางและเมื่อข้อมูลจากคนในเครือข่ายเอกสารของตำรวจและข้อมูลจากการสืบสวนระหว่างประเทศเริ่มถูกวางไว้ในคดีเดียวกันชื่อของครุกจึงไม่ได้อยู่แค่ในแฟ้มของเอลซัลวาดอร์อีกต่อไปจากนั้นเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คดีทั้งหมดเปลี่ยนทิศทางวันที่ 18 พฤศจิกายน 2021 ครุกถูกปล่อยออกจากเรือนจำซา a เตโกลูกาทั้งที่ยังมีโทษจำคุกเหลืออยู่เอ็นฟาโรรายงานว่าหลังจากได้รับการปล่อยตัวเขาถูกนำไปพักในซานซัลวาดอร์ก่อนถูกพาออกจากเอลซัลวาดอร์ผ่านกัวเตมาลาและเข้าสู่เม็กซิโกกระทรวงยุติธรรมสหรัฐระบุในคดีของตนว่าครุกต่อมาหลบหนีและพำนักอยู่ในเม็กซิโก2 ปีต่อมาชื่อของเขากลับขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่ในคำให้การของพยานแต่ในรายงานการจับกุมระหว่างประเทศวันที่ 8 พฤศจิกายน 2023 ครุกถูกจับกุมในรัฐเชียปัสประเทศเม็กซิโกตามข้อมูลของเอ็นฟาโร1 วันต่อมาวันที่ 9 พฤศจิกายนเขาถูกเจ้าหน้าที่ FBI Homeland Security Investigations และ U.S. Marshals Service จับกุมเมื่อเดินทางมาถึงสนามบิน George Bush International Airport ในเมืองฮิวสตันจากนั้นเขาถูกนำเข้าสู่กระบวนการของศาลรัฐบาลกลางสหรัฐและถูกส่งตัวไปยังเขตตะวันออกของนิวยอร์กหลังจากหลบหนีออกจากเรือนจำครุกกลับมาอยู่ในการควบคุมของเจ้าหน้าที่สหรัฐแต่คำถามจากคำให้การในเอลซัลวาดอร์ยังคงอยู่เพราะพยานไม่ได้กำลังบอกเพียงว่าผมรู้จักครุกพวกเขากำลังให้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงสร้างคนที่ทำหน้าที่ส่งต่อคำสั่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นในเรือนจำและความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำกับสมาชิกระดับล่างนี่คือเหตุผลที่พยานมีความสำคัญต่อคดีประเภทนี้คดีของครุกไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากคนเพียงคนเดียวและไม่สามารถพิสูจน์ด้วยคำพูดเพียงประโยคเดียวคำให้การของพยานเป็นเพียง1 ชิ้นเอกสารเป็นอีกชิ้นการสื่อสารเป็นอีกชิ้นเงินการเดินทางเรือนจำและบุคคลที่เกี่ยวข้องทุกอย่างต้องถูกนำมาเปรียบเทียบกันก่อนจะกลายเป็นคดีและนี่ทำให้เกิดคำถามสุดท้ายของตอนนี้ถ้าผู้สืบสวนสามารถใช้คำให้การของคนจากภายในเพื่อมองเห็นโครงสร้างของ MS-13 ได้แล้วใครกันที่ช่วยให้โครงสร้างนั้นทำงานในขณะที่ผู้นำถูกขังอยู่และเมื่อครุกถูกนำตัวมายังสหรัฐข้อมูลจากพยานเหล่านี้จะถูกนำเข้าสู่คดีในศาลอย่างไรเรื่องนั้นจะอยู่ในตอนต่อไป The Machine Episode 6 ให้เสียงบรรยายโดยวนาลีฮันเตอร์